ช่วงชีวิตของเราที่ผ่านมาครับมีจุดไหนที่เรานึกย้อนกลับไปแล้วมันเป็นแบบมันเหมือนเป็นมรสุมในชีวิตตอนช่วงนั้นกลับมาก็รู้สึกว่าว่างเปล่ามากไม่รู้จะทำอะไรเราทำให้เขาเสียใจมาตลอดเกือบ10 ปีที่นิวซีแลนด์ผมเป็นคนแบบชอบเอาชนะเวลามีเป้าหมายอะไรที่อยากทำแล้วเนี่ยผมจะต้องเอามันให้ได้แต่ว่าจุดที่มันทำให้ฮอฟเนี่ย นี่สปอยปะเนี่ยเวลารู้จักกันมามีช่วงไหนต้องทะเลาะกันหรือมีผิดใจกันหรือว่างอนกันอะไรอย่างนี้บ้างไหมให้พี่พูดเรื่องหนู อย่าให้ลือถามได้หรอโอเคแต่เราจะถามแล้วกันแต่ว่าอย่าดราม่ากับเรานะขอต้อนรับน้องภูน้องพาเวลครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับดีใจอย่างแรกก่อนขอบคุณมากที่อุตส่าห์แวะมาหาเรานะฮะต้องสองคนดีครับหล่อแล้วก็น่ารักมากเคยเจอตามงานบ่อยมากๆแต่วันนี้เจอตัวจริงแล้วก็ได้เลยหล่อน่ารักก็น่าใสมากๆเลยนะฮะคือรายการของเราเนี่ยบอกเล่าเรื่องราวของชีวิตเราเพื่อเป็นอินสปิเรชันเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้ชมอะไรอย่างเงี้ยฮะวันนี้เราก็เลยอยากมาสัมภาษณ์เชิงลึกกับน้องทั้งสองคนเชิงลึกเป็น in-depth interview in-depth interview เดฟแค่ไหนเดี๋ยวไปดูกัน รอเล่นอาจจะเริ่มจากพาเวลก่อนก็ได้ว่าแบบช่วงชีวิตของเราที่ผ่านมาครับมีจุดไหนที่เรานึกย้อนกลับไปแล้วมันเป็นแบบมันเหมือนเป็นมรสุมในชีวิตมันทำให้เรากลายเป็นเราทุกวันนี้ได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับน่าจะเป็นตอนที่ผมกลับมาจากนิวซีแลนด์ครับคือตอนอยู่นิวซีแลนด์เนี่ยมันจะมีช่วงที่ผมเกเรมากๆแล้วก็ไม่ค่อยได้เข้าเรียนแล้วก็ทำให้ immigration เนี่ยส่งผมกลับมาหลังจากนั้นก็กลับมาอยู่ไทยแล้วมันจะรู้สึกว่าเราต้องทำอะไรสักอย่างแล้วเพราะว่าเราเหมือนทำให้แม่แบบว่าเสียใจเพราะว่าเขาเนี่ยเหมือนกู้เงินมาให้เราเรียนดิโพลมาเป็น IT เป็นโคดิ้งอะไรเงี้ยเราก็แบบเป็นคอร์สที่แพงมากแล้วเขาอยากให้เราเรียนมากแต่เราไม่ได้เข้าเรียน2 ปีเข้าเรียนไม่พอก็โดนส่งกลับตอนช่วงนั้นกลับมาก็รู้สึกว่าแบบตัวเองว่างเปล่ามากไม่รู้จะทำอะไรเพราะว่าด้วยการที่มาอยู่ไทยเนี่ยมันเหมือนเป็น culture shock เพราะว่าผมย้ายไปนิวซีแลนด์ตั้งแต่ตอนเด็กๆพอกลับมาก็ไม่รู้ว่าต้องนั่งรถไปโรงเรียนยังไงไปมหาลัยยังไงต้องขึ้นสายไหนสีเขียวสีแดงอะไรเต็มไปหมดเลยแล้วก็เราก็เหมือนเศร้าไปประมาณหลายเดือนเลยครับจนแบบผมได้มีโอกาสไปสมัครที่มอรังสิตก็เจออาจารย์คนหนึ่งชื่ออาจารย์เต้นเขาก็ให้เหมือนเป็น scholarship 50% ได้ทุนเรียนเราก็เหมือนเป็นแสงอีกอันนึงแล้วกันที่ทำให้ผมแบบรู้สึกว่ากูต้องกลับมาทำอันนี้ให้ได้แล้วมันเลยทำเหมือนให้ผมแบบฮึบขึ้นมาอีกรอบนึงเพื่อตัวเองแล้วก็ครอบครัวเพราะว่ามันเหมือนแบบเราทำให้เขาเสียใจมาตลอดทั้งเกือบ10 ปีที่นิวซีแลนด์เราก็อยากใช้โอกาสนี้ให้ดีที่สุดซึ่งก็เรียนจบม.รังสิตมาก็ถือว่าได้เกรดดีมากๆก็แฮปปี้กับจุดนั้นสุดยอดมากจากแบบเกเรทุกวันเที่ยวทุกวันเที่ยวถ้าเราก็เป็นแบบถ้าเกิดว่าแฟนๆกำลังฟังอยู่เป็นน้องๆวัยเรียนอย่างเงี้ยแล้วก็อาจจะกำลังแบบยังไงดีน่าจะเต็มที่กับชีวิตวัยรุ่นดีไหมหรือเอายังไงดีอะไรเงี้ยพาเวลมีอะไรแนะนำน้องๆบ้างไหมก็เอาจริงๆทุกคนก็ต้องมีความสุขแหละเอาจริงทุกคนก็มีแบบเขาเรียกว่าเป็น education side กับเขาเรียกว่า leisure side เป็นแบบ happy ทุกคนก็ต้องแบบต้อง balance ให้ได้แล้วส่วนผมเนี่ย balance ไม่ค่อยได้ในช่วงนั้นก็เลยเป็นอย่างนั้นนะครับก็เอาจริงพอมารู้ไปมันก็สายไปแล้วเพราะฉะนั้นผมว่าก็พยายามโฟกัสสิ่งที่มันจำเป็นณตอนนั้นให้มากที่สุดแล้วกันเพราะว่าเราก็ไม่มีโอกาสกลับไปแก้มันทุกคนก็อาจจะไม่ได้มีเขาเรียกว่าโชคดีเหมือนผมที่มี turning point ที่แบบกลับมาแล้วได้ scholarship มีทุนเรียนมันก็ถือว่าเป็นโชคดีแล้วผมก็ทำโอกาสนั้นให้มันแบบดีมันเลยยิ่งแบบเป็นจุดประกายอีกชีวิตขึ้นมานะครับน้องภูล่ะครับผมว่ายังไงครับน้องภูน่ารักอ่ะ น้องภูแบบอายุเท่าไหร่แล้วขออนุญาตสอบถาม22ครับ22ตอนเราเป็นวัยรุ่นเราเป็นยังไงบ้างเราเป็นคนเด็กตอนนี้ก็ยังวัยรุ่นนะครับตอนไฮสคูลถามไฮสคูลเลยเป็นยังไงบ้างชีวิตไฮสคูลเราคือเด็กๆชีวิตผมมันไม่มีอะไรมากชีวิตผมไม่ได้ผจญภัยขนาดพี่เขาของผมจะเป็นบ้านผมอยู่บางแสนครับตอนนั้นก็จะเรียนอยู่ที่ชลบุรีใช่ก็ตั้งแต่ประถมจนถึงแบบม.3 อย่างเงี้ยครับคือตอนนั้นผมไม่ทำอะไรเลยผมแบบนั่งเรียนแล้วก็แบบผมไล่ล่าเกียรติบัตรเก็บแบบเกรด 4แล้วมันจะได้เกียรติบัตรถืออย่างเงี้ยแบบแต่ละปีแต่ละเป็นเด็กเนิร์ดประถมตอนนั้นเป็นเด็กเนิร์ดมากแล้วประมาณป.4 เนี่ยได้มารู้จักฟุตบอลครั้งแรกคือเหมือนแบบ
นักกีฬาด้วยเหรอฮะใช่ครับตอนนั้นก็คือได้มาเริ่มเตะบอลครั้งแรกแล้วก็แบบชอบแล้วก็สนุกแล้วก็ไปคัดเข้าทีมโรงเรียนตอนนั้นผมอยู่สาธิตก็มันก็จะเข้าทีมโรงเรียนแล้วมันจะมีแข่งแบบกีฬาสาธิตครับอันนั้นแหละก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ทำให้ชีวิตผมมีสีสันขึ้นมาเรียนเสร็จตอนเย็นก็ไปซ้อมบอลที่โรงเรียนแล้วก็กลับบ้านนอนอ่านหนังสือจบหมดชีวิตผมละจริงเหรอจริงตอนนั้นคือผมค่อนเป็นเด็กแบบเด็กเนิร์ดมากไม่ได้ทำอะไรขนาดนั้นเฮ้ยแต่ดีนะเหมือนแบบดูแบบนิวมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะจัดการกิจวัตรในชีวิตของตัวเองได้ดีมากเหมือนกันอ่ะคือผมเนี่ยตอนนั้นคือแบบชอบฟุตบอลมากตอนนั้นฝันอยากเป็นแบบคริสเตียโนโรนัลโดแล้วตอนนี้ยังฝันอยู่ไหมตอนนี้เอาจริงผมยังชอบเตะบอลอยู่แต่แค่แบบโอกาสในการเตะบอลมันยากขึ้นแบบมหาลัยเดี๋ยวนี้ก็ไปน้อยลงก็ไม่มาทำงานตรงนี้เพราะเวลาในการที่จะไปแบบทำกิจกรรมตามที่มหาลัยมันก็น้อยลงก็เลยแบบไม่ได้ไปเล่นแต่ก็เคยเล่นอยู่ของมหาลัยก็เคยเล่นแบบตอนปี 1อะไรอย่างเงี้ยเคยไปเล่นของมหาลัยอยู่เคยคิดว่าตัวเองจะเป็นดาราเคยคิดบ้างไหมคือเอาจริงผมเคยพูดเล่นๆตอนเด็กๆว่าแบบก็อยากเป็นดาราแล้วอยากลองแบบลองไปเล่นซีรีส์ลองไปเล่นหนังเห็นตัวเองแบบเหมือนพูดกับเพื่อนๆกับพ่อแม่อย่างเงี้ยเหรอใช่พูดเล่นๆอย่างนั้นน่ะพูดตลกๆแล้วมันคือประมาณตอนมัธยมว่ามันม.5 ก่อนแบบก่อนเข้ามหาลัยเนี่ยช่วงนั้นมันก็จะเป็นแบบช่วงที่แบบคนไปแบบเก็บพอร์ตไปแบบเข้าค่ายต่างๆแบบแบบหาตัวเองว่าชอบอะไรอย่างเงี้ยผมดันไปเจออันนึงตอนนั้นดันไปเจอเป็นงานแคสมันดันไปขึ้นอยู่ในเว็บแบบค่ายอ่ะที่มันเป็นค่ายแล้วมันเป็นงานก็เลยสมัครเข้าไปช่องใช่ครับชื่อ The Next One เป็นของช่องวันตอนนั้นเป็นงานแคสตอนนั้นไม่มีโมเดลลิ่งไม่มีผู้จัดการพาเข้าเราเข้าเองเลยตอนนั้นไม่มีอะไรเลยตอนนั้นคือก็จะมีอาจารย์ที่สนิทเขาก็พาไปแคสที่เซ็นทรัลเวิลด์ตอนนั้นแล้วเป็นออดิชั่นแบบเปิดครั้งแรกผมก็ตื่นเต้นมากวันนั้นโอ้โหครั้งแรกไม่เคยรู้จักอะไรเกี่ยวกับวงการบันเทิงมาเลยเคยแค่พูดเล่นๆแล้ววันนี้ได้ลองมาเข้ามาคนต่อแถวแบบยาวมากเต็มไปหมดแล้วก็มีแบบให้ขึ้นเวทีไปแบบเรียงกันแบบ5 คนนี้แล้วก็มีกรรมการอยู่ข้างหน้าผมก็ขึ้นไปแล้วก็แบบงงแบบตื่นเต้นแบบโลกเขาให้แนะนำตัวผมก็มือสวัสดีถือไมค์ผมก็ไหว้อย่างเงี้ยแล้วผมก็แนะนำตัวท่าเนี่ยเหมือนไหว้พระเหมือนไหว้กรรมการเป็นพระโอ้คือแล้วผมไม่รู้ตัวจนกระทั่งแบบลงมาจากเวทีแล้วแบบอาจารย์เปิดคลิปให้ดูผมยังขำอยู่แล้วหลังจากนั้นก็เลยเริ่มแคสส่งอะไรมาเรื่อยๆครับแล้วก็มีโอกาสได้มาเจอกันใช่ในฐานะของเราที่เข้าวงการมาแล้วอย่างน้อยก็ 3-4 ปีขึ้นนานพอสมควรแล้วมีอะไรแนะนำสำหรับคนที่อยากเข้าวงการตอนนี้บ้างตอนนี้คือหลายๆคนอยากเป็นนักแสดงกันเยอะมากผมน่าจะเป็นเรื่องโอกาสแล้วกันที่พูดมาตลอดนะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าถ้าคุณได้โอกาสแล้วก็ทำให้มันเต็มที่เพราะว่ามันไม่ได้มาตลอดครับแล้วอาจจะไม่ได้มาอีกแล้วก็ได้เพราะถ้าได้มาแล้วก็ทำให้เต็มผมเป็นคนแบบชอบเอาชนะแบบเวลามีเป้าหมายอะไรที่อยากทำแล้วเนี่ยผมจะต้องเอามันให้ได้ผมต้องทำให้ถึงไม่ว่าจะทำยังไงผมต้องทำให้ถึงแต่ว่าระยะเวลากว่าผมจะมาอันนี้ได้ผมก็ที่ผมส่งแคสเองตั้งแต่จังหวะที่ไปเข้าไอ้ค่ายแล้วเจออันนั้นหลังจากนั้นเนี่ยผมส่งแบบใน Facebook กับผมหาตามกลุ่มอะไรไม่รู้เซิร์ชไปมั่วๆแล้วผมก็พิมพ์นั่งตัดอะไรว่าเขาเรียกคอมการ์ดหรือคอมการ์ดทำเองด้วยเอารูปมาแปะเป็นช่องๆแล้วก็เขียนผมส่งมั่วๆวันนี้ความพยายามของเราสำเร็จผลแล้วเก่งมากโอ้โหแต่ตอนนั้นคือไม่ได้เลยนะยังไม่ได้เลยจนมาได้อันแรกก็คือเพราะเหมือนพี่พาเวลอันนี้แล้วมีแบบบทบาทไหนอีกไหมที่แบบพูกับพาเวลอยากเล่นน่ะหรือแบบเฮ้ยเราอยากสักเซสด้วยแบบบทบาทเนี้ยอยากสักเซสตอนนี้อยากสักเซสด้วยผลงานที่กำลังจะออนแอร์ตอนนี้เลยเรื่องสิงสาราตายของพวกเราผมรับบทเป็นทูบแล้วก็อันนี้เป็นสิงหาครับสารวัตรสิงหาคือผมจะเป็นเด็กแบบเด็กเห็นผีเด็กเห็นผีได้มันดันมีต้นไม้อยู่ต้นหนึ่งแล้วมีศพห้อยอยู่7 ศพเป็นฆาตกรรมเลยป่ะคดีฆาตกรรมเป็นความเหรอแล้วแบบสืบสวนสอบสวนนี่เหรอด้วยสิ่งคดีศาสตร์ด้วยใช่เป็นบูชายันโอ้โหเยอะแยะมากมายแล้วคนที่ดูแลคดีนี้เนี่ยคือสารวัตรสิงหาเราเป็นตำรวจแล้วเขาเข้ามาเขาดันมาเจอผมอยู่ในสถานที่เกิดเหตุเขาก็เลยจับผมเป็นผู้ต้องสงสัยแต่ว่าจุดที่มันทำให้ฮอฟเนี่ย
เพราะว่าเวลาที่ผมเนี่ยมาอยู่กับพี่สิงหาเนี่ยเวลาอยู่ใกล้ๆเนี่ยจะทำให้ผมไม่เห็นผีเขาอยู่กับผมแล้วมันจะไม่เห็นแสดงเขามีพลังงานบางอย่างที่ทำให้จากที่เคยเห็นผีไม่เห็นผีถูกไหมเขามีองค์ท้าวเวสสุวรรณคอยคุ้มครองอยู่ผมก็เลยต้องตัวติดกับเขาตลอดเวลานี่สปอยปะเนี่ยเป็นยังไงบ้างตอนที่เราก็ต้องเล่นเป็นตำรวจเอาจริงก็กดดันนะเพราะว่าด้วยเรื่องที่มันมาจากนิยายด้วยมันทำให้เราเหมือนแบบว่าเขาคนอ่านเนี่ยเขามีภาพในหัวอยู่แล้วเวลาเขาอ่านเราก็อยากทำให้มันดีที่สุดแล้วอันนี้มันซึ่งเป็นบทตำรวจที่รู้สึกว่าตรงข้ามกับผมมากแล้วมันก็มีอะไรที่หลายอย่างที่ต้องเรียนรู้ก็เลยก็ต้องไปเวิร์กช็อปกับกองสืบสวนพิเศษเลยที่เป็นแบบตำรวจแล้วเขามาแบบเหมือนเวิร์กช็อปให้วิธีคิดของตำรวจอะไรเงี้ยครับแล้วก็จะเป็นเรื่องของวิธีพูดแล้วกันวิธีพูดด้วยที่แตกต่างจากพิทเบฟเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ใหม่สำหรับผมภาษาไทยตอนแรกตอนที่ผมย้ายมานิวซีแลนด์จากนิวซีแลนด์ก็แบบว่าไม่ได้พูดภาษาไทยไม่ได้ชัดมากเพราะว่าเรายังติดสำเนียงนู่นนี่นั่นซึ่งพิทเบฟเนี่ยมันแสดงง่ายเพราะว่ามันจะมีความอินเตอร์นิดๆอันเนี้ยมันจะยากกว่าที่ผมต้องมาพูดให้มันชัดเจนแล้วก็เป็นคนไทยจ๋าด้วยก็ไม่ได้ไทยจ๋าแต่ว่ามันก็เวลาให้ข้อมูลมันต้องพูดแบบโอเคแล้วน่าจะเป็นเรื่องของคาแรคเตอร์ที่นิ่งพอตอนที่เป็นพิทเบฟเนี่ยมันจะง่ายตรงที่ผมอาจจะมีความเป็นเล่นมุมปากนู่นนี่นั่นเล่นสีหน้าอะไรอย่างเงี้ยถนัดอยู่แล้วพอเป็นสิงสารตายเนี่ยพอยิ้มผิดนิดนึงมันจะหลุดคาแรคเตอร์เลยใช่มันจะนิ่งกว่าตัวละครอื่นๆจะไม่ได้ยียวนหรือไม่ได้มีท่าทางใช่มันจะคิดข้างในแต่ว่าข้างนอกไม่ค่อยได้แสดงออกมาพยายามแบบว่าอุดรูทุกทางพยายามแบบทำการแสดงให้ดีที่สุดอะไรเงี้ยก็อยากให้มันออกมาดีที่สุดน้องทูบเหรอครับน้องทูบนะครับเขาไปสถานีตำรวจน้องทูบเนี่ยคือต้องบอกก่อนว่าน้องทูบเขาเป็นเด็กกำพร้าครับและเด็กๆเนี่ยเขาโตมาที่วัดคือหลวงปู่เลี้ยงเข้ามาเป็นเด็กวัดเขาจะมีความเป็นเด็กวัดผมก็เลยได้มีโอกาสที่ไม่นึกว่าชีวิตนี้จะได้ทำก็คือผมได้ไปลองใช้ชีวิตในวัดมาวันหนึ่งคือผมไปตั้งแต่แบบตีห้าแบบเช้าไปหาหลวงพี่อย่างเงี้ยเดินบิณฑบาตคอยช่วยหลวงพี่สบายย่ามคอยช่วยหลวงพี่เขาแบบรับของที่ใส่บาตรแบกอะไรต่างๆเพื่อดูว่าถ้าเป็นทูบจริงๆจะทำยังไงถูกไหมใช่ไปลองดูว่าเด็กวัดเขาใช้ชีวิตกันยังไงวันหนึ่งเขาคิดยังไงกับระบบการคิดเขามันยึดแล้วเราเจออะไรที่เราแบบถ้าเกิดว่าเราไม่ลองไปทำเราจะไม่คิดแบบนี้เลยอะเราเจอบ้างไหมผมเจอสิ่งหนึ่งของเด็กวัดก็คือสกิลการเอาตัวรอดของเขาการทำทุกอย่างของเขามันจะมีแบบต้องมีความรวดเร็วแบบถ้าช้าเนี่ยเดี๋ยวหลวงพี่หนักหลวงพี่ด่าหลวงพี่อะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องมีความรวดเร็วแล้วก็แบบกระฉับกระเฉงฉับไวทำทุกอย่างแบบเร็วแบบกวาดลานวัดปุ๊บแต่ว่าต้องทำแบบที่ไม่ได้ทำแบบลวกๆต้องแบบหาวิธีแบบเอาตัวรอดในสังคมวัดซึ่งมันก็เป็นเหมือนอีกสังคมหนึ่งเราบอกเลยไหมว่าซีรีส์เรามีหมดกี่ตอน13ครับเฮ้ย13 ตอนเฮ้ยเลขดีด้วย13 ตอนเรามาดูกันด้วยครับจริงเหรอทุกวันศุกร์13 ตอนนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่าแบบจุดจบของเรื่องนี้จะพาสิงหากับทูบไปถึงจุดไหนกันบ้างต้องไปรอดูที่สิงสารตายที่ช่องไหนเวลาไหนครับผมทุกวันศุกร์ 22:30 ครับทางช่องวัน31แล้วก็ดูออนไลน์เวอร์ชันอันคัตแบบย้อนหลังได้ที่ iQIYI และ myq.com ที่เดียวเท่านั้นครับโอเคเราพูดถึงเรื่องซีรีส์เรื่องเกี่ยวกับ Turning Point แต่ละคนไปแล้วเรามาแบบผ่อนคลายพูดเรื่องธรรมดาของพวกเรากันบ้างดีกว่าทำไมภูถึงได้ฉายาว่าภูโบกหมดคือโบกอย่างเงี้ยเหรอโบกอย่างนี้เลยผมโบกอย่างนี้เอาโบกอย่างนี้โบกมือมันโบกมีหลายอย่างไงมีโบกอย่างนี้โบกอย่างนี้ก็มีโบกแบบไหนคือมันมาจากที่ตอนแรกๆเนี่ยตอนที่เราแบบตอนที่เพิ่งเข้ามาแบบแคสผ่านก็ยังไม่มีแฟนคลับไม่มีใครรู้จักเราอย่างเงี้ยแล้วเราก็อยู่ตึกแกรมมี่แล้วแบบเวลาเดินเข้าตึกมันก็มีแฟนคลับที่แบบรอใต้ตึกแบบรอศิลปินคนอื่นผมก็
ลองมือแล้วเขาก็ถ่ายไปสวัสดีครับก็น่ารักดีไม่เป็นไรเลยมันก็เลยเป็นฉายาตั้งแต่นั้นว่าแบบโบกหมดคือไม่สนใจว่าแฟนคลับมารอใครไม่รู้โบกไปก่อนแล้วยิ้มไปก่อนแล้วหัวเราะไปก่อนเฮ้ยเราทำถูกต้องแล้วโบกไปเลยเขาจะหาว่าเราหยิ่งไม่ได้เพราะเราโบกให้ครบแล้วทุกคนแล้วเขาบอกว่าพาเวลเนี่ยเป็นคนที่ชอบรถชอบแบบขับรถชอบอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่รถทุกคันเนี่ยเห็นเขาเป็นแบบนี้นะเขาตั้งชื่อรถให้เขาตัวเองด้วยรถทุกคันจะต้องมีชื่อของตัวเองถูกไหมมีครับมีบิ๊กไบค์เป็นดูคาติที่ตั้งไว้ชื่อโรเซ่เพราะว่าน้องเนี่ยเป็นสีแดงก็เลยตั้งชื่อเกี่ยวกับแบบสีแดงดอกไม้กุหลาบอย่างเงี้ยน่ารักกว่าใช่แล้วอีกคันนึงอ่ะมาปีดก็นี่เขาตั้งให้คือพี่เขาซื้อรถมาใหม่แล้วมันเป็นแบบโอ้โหBM สีเขียวปี๊ดพี่ลองเดินออกไปดูข้างนอกแล้วเราก็เรียกว่ามาปี๊ดออกมาปี๊ดนี่คือมาจากสีเขียวปี๊ดใช่โอ้โหเราไม่สงสารโรเซ่ของเขาเลยนะที่เขาตั้งชื่อให้อินเตอร์ว่าอันนึงคือมาปี๊ดมันเด่นกว่าใครอยู่แล้วนี่แต่เราก็ยอมให้น้องเรียกว่ามาปี๊ดได้เราให้หมดเอาก็ได้แต่เราก็ตั้งให้เขาแล้วรถเขาผมไม่ยอมรับจริงเหรอไอ้คนตั้งว่าอะไรปูนขาวเชื่อนะปูนขาว ผมบอกว่าผมเป็นเต้าหู้น่ารักไม่ยอมด้วยก็แล้วแต่หนูเราไม่เกี่ยวเรื่องเนี้ยเขาต้องไปตกลงกันเองเขาต้องไปตกลงเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยรถของน้องภูยังไม่ได้มีชื่ออย่างเป็นทางการยังอยู่ในระหว่างการเจรจากัน2 คนเจรจาใช่ไหมดูว่าในอนาคตรถคันนี้จะชื่อปูนขาวหรือเต้าหู้มาดูกันเย้เอาล่ะก่อนที่เราจะจากกันไปเราจะมี1 section ให้ทำด้วยกันก่อนนะครับผมเป็นถามไวตอบไวถามไวตอบไวถามแล้วก็ต้องตอบเลยถามปุ๊บตอบปั๊บตอบปุ๊บให้เลือกนะฮะกลางวันหรือกลางคืนกลางวันครับเฮ้ยทำไมทำไมเอากลางคืนปาร์ตี้จริงเหรอเราสภาพเราไม่ดูเหมาะกับปาร์ตี้เลยชอบเหรอชอบสนุกเราต้องสนุกสนานนะแล้วเราผมนี่ไงก็ที่เราไปที่นิวซีแลนด์ปาร์ตี้มาหมดแล้วก็ตอนนี้ก็ช่วงกลางวันแทนดิ้งดังเลยมาเยอะแล้วอ่อมแล้วช่วงนี้ต่อไปถ้ามีเวลาแค่1 วันนะเลือกกินหรือนอนน่าจะกินชอบนอนเหรอนอนนี่ว่าคำตอบเนี่ยนึกว่าจะสลับกันซะอีกจริงเหรอเลือกนอนเพราะทำงานเยอะหรือยังไงก็ด้วยแล้วก็แต่กินแข็งค่ะแต่กินก็กินดิ้งดังเมื่อกี้อีกวันนึงอะไรต้องนอนพักผ่อนฮาเวลกินชอบกินอะไรเลือกไม่ได้ผมใส่ฟิตเนสไปหาฟิตเนสมันเป็นการกินแบบยัดเยียดตัวเองแล้วรู้ไหมน้องชอบอะไรช็อกโกแลตไม่กินกาแฟแต่ข้าวคนนี้กินข้าวเปล่าใช่ผมชอบกินข้าวจริงเฉยๆเหรอข้าวเปล่าเนี่ยคือแบบผมชอบกินข้าวเปล่าผมกินข้าวก็แบบมีกับผมก็กินกับน้อยได้กับน้อยแต่ข้าวผมก็กินเยอะจริงปะเนี่ยจริงเน้นคาร์โบไฮเดรตเพิ่มพลังงานต่อไปฮะเพลงรักหรือเพลงอกหักเพลงอกหักผมมันใส่90ทั้งคู่เลยเหรอทั้งคู่ในเมื่อเลือกไม่ได้เราทั้งคู่เราทั้งคู่เอาหมดเลือกทำไมกูชอบพูดอ่ะทำไมเป็นคนอย่างนี้วะไหนแล้วพูดถึงเรื่องเพลงละให้เลือกเพลงที่ฟังบ่อยๆช่วงนี้แค่2 เพลงพอแบบขึ้นรถเปิดเพลงนี้แน่นอนอะไรอย่างเงี้ยคนละ2 เพลงภาวนาแล้วกันภาวนาเป็นซีรีส์เรา OST ดีมากมาที่เราบ้างเขาเพลงซีรีส์เราไปแล้วเพลงหนึ่งเราก็มีเพลงซีรีส์เราอีกเพลงหนึ่งคือชื่อเพลงว่าผู้ต้องสงสัยเป็นฟีลแบบขอจับผู้ต้องสงสัยเราหรือเปล่าผู้ต้องสงสัยผมเป็นผู้ต้องสงสัยไงจับในฐานะที่ครอบครองหัวใจอะไรกันครับเนี่ยกลับไปที่เขาอีกเพลงหนึ่งคนไม่เข้าตาแล้วกันคาร์ลี่บาบาคือถ้าเปิดเพลงนี้คือแพ้เลยชอบแล้วเราอีกเพลงหนึ่งนนทนนท์แล้วกันผมชอบนนทนนท์เพลงพี่นนทนนท์เอาเป็นเพลงรักแรกแล้วกันรักแรกลืมยาก ใช่นี่เองอ้อนหรือชอบโดนอ้อนขี้อ้อนแล้วแต่ช่วงกูชอบมากกูไม่เลือกเอาทั้ง2ทั้งคู่อยู่ด้วยกันได้เมื่อกี้พูดนะเอาทั้ง2เนี่ยเอาทั้ง2เหมือนกันในเมื่อเลือกไม่ได้ก็เอาทั้ง2เป็นแขกรับเชิญคู่แรกที่ทำแบบนี้คือแล้วแต่อารมณ์แล้วแต่ช่วงบางทีช่วงอ้อนบ้าง
ใช่ ตามใจบ้าง ใช่ แต่คืออ้อนเลย แล้วเราเป็นหมาเด็กอยู่แล้ว หมาน้อยน่ารักเวลาอ้อนจะอ้อนยังไงอ้อนด้วยท่าทางหรือคำพูด ทั้งคู่ ทั้งคู่ เราไม่เลือกอยู่แล้ว อ้อนหน่อยอย่างนี้เหรอ พร้อมเลย คุณต้องลองอ้อนเขา อ้อนเขานู่นอ้อนพี่โอเคคำถามสุดท้าย ถามได้หรอโอเคแต่เราจะถามแล้วกัน แต่ว่าอย่าดราม่ากับเรานะเขาบอกว่าคุณชอบเถียงกัน ให้คุณเลือกมาเลยตกลงจะเอาผู้ พาเวล ผู้ ผู้พาเวล ยังไม่ได้ถามเลย โอ้โหจบไปเนี่ยง่ายมากเลยเนี่ย จริงเหรอ ผู้พาเวล ยอมเขาไหม ยอม โอ้โหเป็นคนยอมน้องอะไรก็ได้โอ้สงสารน่ะสู้ๆนะครับแซวคุณสองคนน่ารักกันมากเลยว่าที่ผ่านมาตลอดเวลารู้จักกันมามีช่วงไหนต้องทะเลาะกันหรือมีผิดใจกันหรือว่างอนกันอะไรอย่างงี้บ้างไหม เวลาเราทำงานเยอะๆเหนื่อยๆอะไรเงี้ยก็จะมีแบบความคิดแตกต่างกัน จริงเหรอพี่ ให้พี่พูดเรื่องหนูอย่าให้ลือ แต่เราไม่เคยทะเลาะหนักกันเลยเนอะ ไม่มีครับ คุยกันเข้าใจกัน แต่ก็มีงอนมีอะไรนิดหน่อยใช่ไหม ใช่ ใครเป็นคนชอบงอนมากกว่ากันอยากรู้ คุณ จริงเหรอแต่ถ้าทางเราดูงอนแล้วตอนเนี้ย ตอนนี้ทางเราดูงอนแล้วโอ้โหยังไม่หมดนะ กิจกรรมอะไรไม่หมด ทุกครั้งที่มาเนี่ยแขกรับเชิญจะเขียนคำถามแขกรับเชิญเทปต่อไป ถามอะไรก็ได้ให้แขกรับเชิญเทปต่อไปขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อันนี้ก็จะเป็นคำถามที่เราเก็บไว้ถามไม่มีคำถามภาษาอังกฤษด้วย สมกับเป็นมาเวลโอเคเดี๋ยวรอดูว่าเทปต่อไปใครจะได้ตอบคำถามของน้องๆนะครับและแขกรับเชิญที่ผ่านมาก็ได้ตั้งคำถามไว้แล้ว โอ้ยเนี่ยขออนุญาตอยากทราบชื่อ ไม่บอก เนี่ยโอ้มัน ไม่บอก มีผลในการตอบนะ ถ้าเกิดมาเลือกสีตาได้จะเลือกสีอะไร เกิดมาเลือกสีตาได้ สีน้ำตาลอ่อนแล้วกันขอเป็นสีเดียวกับน้องทูบเพราะว่าน้องทูบเนี่ยเขาตาสองสี ครับ ข้างหนึ่งเขาจะเป็นตาแบบสีอ่อน แบบ อืม มันแบบสื่อถึงการแบบเห็นผี ครับ เราเกิดมาแล้วอยากลองตาสีนั้นเลย ต่อไปอยากเกิดเป็นสิ่งมีชีวิตอะไรบนโลกใบนี้ เนี่ยผมเซิร์ชให้ดูตอนนี้เลย มันคือตัวนี้ เพราะว่าเขาบอกว่ามันเป็นตัวเดียวที่สามารถอยู่ใน vacuum of space ได้ ใช่ ที่แบบ ทนในสภาวะที่แบบทรมานทรกรรม ใช่ ได้ อยู่ในมันอยู่มาแล้วแบบหลายแบบล้านปีตั้งแต่สมัยแรกๆมันอยู่แบบว่า metabolism ก็ไม่มี spirit unbreakable แล้วก็แบบอยู่ใน vacuum ได้อยู่ในไอ้ ทำไมถึงอยากเป็นมีนา อมตะไง หรออยากเป็นอมตะ ก็อยากดูดผักไปวันๆ โอเคอยากเป็นหมีน้ำ มีน้ำจ้าสรุปมีมเต็มแล้วมีน้ำ เอาล่ะ วันนี้ก็ขอบคุณทั้ง ขอบ สอง คุณมากๆเลยครับ ขอบคุณ ที่แบบ ครับ สละเวลามาพูดคุยกัน เราคิดว่าคนดูน่าจะได้อะไรทั้งแบบ ไม่มากก็น้อย ก็น้อยทั้งดีฟแล้วก็ไม่ดีฟนะฮะ แล้วก็ฝากผลงานไปแล้ว ฝากช่องทางการติดตามของเราสองคนส่วนตัวด้วย ก็ IG PPOOHKT ครับ ทุกช่องทางนะครับ PAVELPHOOM ครับ Pavelภูมิครับ เหมือนกัน ฝากติดตามน้อง ครับ สองคนแล้วก็ซีรีส์เรื่องสิงสาราตายด้วยนะครับผมสำหรับพอดแคสต์นี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมแล้วก็ถ้าอยากรู้ข้อมูลของแขกรับเชิญคนไหนเพิ่มเติมหรืออยากให้เราเชิญใครมาเนี่ยก็อย่าลืมบอกเราได้ใส่ Hashtag Podcast ได้นะครับผมแล้วก็ถ้าชอบน้องสองคนเนี่ยอยากให้มาอีกครั้งเนี่ยก็พิมพ์คอมเมนต์ได้นะครับผมแล้วเราเจอกันในโอกาสต่อไปครับวันนี้ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับบ๊ายบาย